สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช anel มะปรางน้อยรีวิวเครื่องเขียนนะคะเย่ๆวันนี้นะคะห้องมันก็มืดผิดปกติใช่ไหมเพราะว่าวันนี้มะปรางนะคะเตรียมที่จะมารีวิวปากกาที่เขียนบนกระดาษสีดำก็ได้สีขาวก็ได้แต่ว่าสามารถเรืองแสงได้วันนี้เราก็ต้องใช้ความมืดนิดนึงเราจะเรืองแสงได้ก็ต่อเมื่อเราใช้นั่นก็คือไฟที่เป็น Blacklight นะคะเขาบอกว่ามันสามารถเรืองแสงได้ใน Blacklight ก็คือใช้ปากกาตัวนี้มะปรางมีที่เคยรีวิวเอาไว้นะเป็นปากกาที่แบบว่ามี Blacklight ในตัวแล้วปรางก็จะเอามาลองดูว่ามันเรืองแสงได้จริงไหมโอเคปิดไฟแป๊บหนึ่งเปิดไฟฉายนี่มันเรืองแสงได้จริงๆนะเนี่ยเห็นไหมให้มันชัดขึ้นสีส้มกับสีเขียวนี่ชัดมากนะคะนี่เรืองแสงได้จริงๆนะคะโอเคเราจะมาลองสวอตสีให้ว่าเนื้อสีมันเรืองแสงได้แล้วเนื้อสีมันโอเคไหมมันลื่นไหมเส้นมันขาดหรือเปล่านะคะโอเคจะมาสวอตสีกันเราจะเริ่มที่สีดำก่อนนะสีม่วงก่อนละกันโอเคนี่นะคะเนื้อสีก็คือมีความค่อนข้างจะมีความทึบนะคะแล้วก็เส้นไม่ขาดแล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อแบบน้ำนิดนึงซึ่งถือว่าโอเคมากเขียนลื่นมากๆในกระดาษสีดำนะคะโอเคต่อมาเราก็มาเทสในกระดาษสีขาวกระดาษสีขาวเนี่ยนะก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะลื่นกว่าเขียนลื่นกว่ากระดาษสีดำเยอะมากแล้วก็เส้นอะไรก็ดีกว่านะคะการใช้สีก็คือทึบกว่าด้วยโอเคอันนี้เปรียบเทียบกันระหว่างกระดาษสีดำกับกระดาษสีขาวเห็นไหมเอ่ยโอเคกระดาษสีดำกระดาษสีขาวโอเคมากๆเลยนะคะเนี่ยราคานะคะอยู่ที่แท่งละ45 บาทนะคะโอเคมากๆเลยจริงๆมีทั้งหมด10สีนะยังไงก็ลองไปตามหากันดูนะคะใครที่อยากจะหาซื้อนะคะมะปรางก็แนะนำเหมือนเดิมก็คือใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะโอเคงั้นคลิปนี้ปรางลาไปก่อนนะคะโอเคอย่าลืมกด Subscribe นะบ๊ายบาย